อ้าวเหลืออีก1เซกเมนต์ครับรถอันนี้รถเป็นเล็กสปอร์ตคอมแพคนึกชื่อมันออกไหมสปอร์ตคอมแพคก็เล็กจิ๋วหน่อยนะมีอะไรบ้างมี BRV นะฮะมีผม BRV ที่ JX3 ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็น Ford Ford EcoBoost EcoSport นะครับแล้วก็ PM CX3 CX3แล้วก็มีแถมอีกคันหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ในกลุ่มนี้ได้ไงแต่แม่คาวเราถูกเทสเองพวกเซียนต้าเล็กเลยนะจริงๆเซียนต้าเนี่ยมันเซนต้ายิงโฉมนี่ปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้มันก็มีแต่ว่าไม่ได้เอาเข้ามาตัวนี้เนี่ยเป็นประตูสไลด์2ข้างนะครับแต่ว่าอันที่ผมทดสอบเนี่ยจะเป็นตัวที่ต้องบอกว่ารองท็อปนะครับแตกต่างกันเยอะเลยนะราคาต่างกันแสนแต่นิดๆเนี่ยตัวท็อปเลยเนี่ยนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้า2ข้างนะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลแอร์ปรับออโต้อะไรพวกนี้เยอะพอเป็นตัวนี้เนี่ยมันตัดไปเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าข้างเดียวนะครับหน้าจอเป็นอนาล็อกนะครับแล้วที่เป็นแบบธรรมดาแล้วก็แอร์ก็เป็นปรับแบบธรรมดาเยอะๆแตกต่างกันนะครับแล้วนั้นเนี่ยก็ไปเลือกใช้ตามความเหมาะสมแต่คิดว่านะครับราคาขนาดนั้นเนี่ยใช้ตัวท็อปดีกว่าต่างกันแสนเดียวใช่หลายอย่างครบกว่าใช่ครับนะครับซึ่งถามว่ารถมันเล็กไหมมันก็ไม่ได้เล็กมากมายนะถ้าเทียบกับตัว CX3 ก็ดีหรือว่าตัวให้นาวีอะไรก็ดีจริงๆถือว่าข้างในกว้างนะครับเดต้ากว้างนะครับแล้วก็เฮดรูเนี่ยสูงเลยทีเดียวคือถ้าเทียบตรงนี้เนี่ยมันดีกว่าชาวบ้านเขาตรงที่ว่าประตูเนี่ยมันเป็นสไลด์ไงมันไม่ได้เปิดใช้งานง่ายมันใช้งานผมรู้สึกว่าเซียนต้าเนี่ยออกแนวเป็นเหมือนรถแวนที่ย่อขนาดไซส์เล็กลงมาใช่แต่คิดว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราจะเอาตัวInnova Crista เนี่ยมานะครับมาทดสอบว่า Innova Crista เนี่ยก็คือย่อลงมาจากตัวเวลไฟหรือว่าเอาผ่านะครับตัวนี้นะครับซึ่งภายในก็หรูหราพอสมควรแต่ว่าเป็นเครื่องดีเซลนี่สิน่าสนใจถูกไหมครับซึ่งเดี๋ยวปีหน้าเราค่อยมาว่ากันทีนี้มาของผมนี่ครับมาของผมนี่ที่พี่เดย์พูดถึงเมื่อกี้อันเดอร์ครับผมคันนี้ละอันนี้ตัวนี้เอง Honda BRV นะครับแต่ว่าเป็นอันเดอร์ที่เป็นมิตรกับคนขับผมมองว่าอย่างนี้ยังไงนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ทำเองก็ตั้งแต่ท้ายไม่ออกสักทีถ่ายน้ำหนักก็แล้วเหวี่ยงก็แล้วปิดตู้นี่ปิดนี่ปิดนั่นทุกอย่างมันออกเป็นอาการอันเดอร์หมดซึ่งเราพูดกันไปหลายครั้งว่าอาการอันเดอร์เนี่ยเป็นอาการที่คนทั่วไปควบคุมง่ายที่สุดไม่เหมือนโอเวอร์หรือไม่เหมือนสไลด์ออกไปทั้งคันใช่ไหมครับแล้วก็บางคันเนี่ยอันเดอร์ก่อนแล้วก็โอเวอร์ทีหลังอันนั้นยิ่งน่าสนใจแต่อันนี้มีอันเดอร์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นขอแค่มีสติคุมได้แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้อีกนิดนึงสำหรับเกียร์สติเนี่ยก็ต้องใช้ในเวลาจำกัดนะถ้า3 นาทีนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะครับสติเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าพอรถเกิดอาการแล้วเนี่ยเรามีเวลา3 นาทีไม่ใช่แก้ไขอาการไม่ใช่แป๊บเดียวผมว่าแป๊บเดียวนี่จะเป็นวิมากกว่าเซี่ยววิมาพี่เอ็มใน PX3 ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันจะเป็น Mazda 3 ยกสูงประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเพราะว่าเครื่องใหญ่ใช่ใช่เครื่องโอเคเคยรู้สึกว่ามันก็ตอบสนองได้ทันใจดีแต่ช่วงล่างเนี่ยประหลาดใจครับก็รู้สึกว่ามันปกติเนี่ย
Mazda ก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างกระด้างเวลาขับแบบบนถนน ก็เขาเรียกสปอร์ตเลยไง ใช่แต่อันเนี้ยผมลองไปจัมป์คอสะพานลงมาแล้วมันค่อนข้างจะนิ่งแบบมันมีเด้ง2 จังหวะเป็นนี่ไง อ๋อเซตมาเป็นแบบแนวตรงนิ่งหน่อย ใช่แต่พอไปลองในสนามจริงๆกับอาการดีนึกว่ามันจะยุ่งยากแบบเราอยู่ช่วงที่เราเรียนเชนหรือไปลองแบบไปฮอตแลบ เอาอยู่หมด เอาอยู่ครับมันก็ถือว่าประทับใจแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาเปิดแท็กชั่นกับปิดแท็กชั่นเนี่ยเราไปผมเทสฮอตแลบเนี่ยเวลาต่างกันนิดหนึ่ง ใช่ไหม ใช่ ต่าง ผมว่าทุกรุ่นแหละเปิดเป็นที่ต่างกันนิดนึงแน่ๆเลย แต่อาการมันจะออกแบบพอไม่พอเปิดเนี่ยมันจะออกอันเดอร์นิดๆนะ มันจะปลอดภัย ปลอดภัย เอาปิดปั๊บมันจะสนุก มันจะขับสนุก โอ้แต่ของ DLV ผมไม่ต้องห่วงครับ ครับผม เปิดกับปิด เหมือนกัน ไม่สนุกเหมือนกันทั้งคู่ต่อไปท่าเดียวเลย จังหวะอย่างเดียว บ้านคืออ้าวพี่เดย์ ครับผม สปอร์ตแต่ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เข้าพวกกันสักเท่าไหร่นะแต่ที่เรานำมาเทสเนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนได้เห็นกัน ของผมต้องบอกทุกอย่างเนี่ยสำหรับคันนี้นะติดอยู่อย่างเดียวเลยเรื่องของการออกตัวจะเป็นที่อย่างที่พี่บัวบอกในพอร์ตโฟกัสที่บอกว่าเขาลดจูนมาเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาเราเหยียบคันเร่งนะฮะหน่วงแบบหนืดมากๆเลยตอนออกตัวเนี่ยแล้ว ไม่ได้ สำหรับ ไกลเลยเนาะ ใช่ครับแล้ว Eco Sport ตอนที่เทสในวันนั้นเนี่ยทำนั่นแหละ ใช่ความเร็ว ที่ 0 ถึง 100 0 ถึง 100เนี่ยไม่ถึงด้วย อ้าว ในระยะที่รถทุกคันที่เราทดสอบกันเนี่ยมันถึงหมด ใช่ แต่ว่าคันนี้เนี่ยไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ผมว่า DLV นี่ลุ้นแล้วนะแต่ ผม ถึงนะ ไม่ต้องลุ้นเลยครับทะลุไปแล้วยังไม่ถึง100เลยครับ ก็มันปรับจูนไว้ค่อนข้างเหนื่อยมากเลยสำหรับคนขับนะครับ เวลาที่จะเร่งแซงเนี่ยอันตรายนะเลยนะ ใช่ครับแต่จังหวะที่ขึ้นจาก0แล้วมา100เนี่ยอันนี้ช้าจริงแต่ว่าอยู่ในช่วงกลางนี่ถือว่าไม่ จังหวะร้อยมากแล้ว จังหวะร้อยตัว จำ โอ ได้ เค ว่าตอนนั้นฟอร์ดโฟกัสอีกคู่เนี่ยก็เหนื่อยจะ เหนื่อย เหนื่อยนะ เหนื่อยเหมือนกัน เพราะเกียร์มันยานอะ อาจจะเป็นตรงจุดนี้ที่ผมว่าฟอร์ดก็ทำมาไม่เหมือนคนอื่น ก็ แต่ เป็น ว่า ก็เรียกอะไรเป็นเอกลักษณ์เป็นนิสัยเขาเนาะ แต่ว่าที่ผมชอบนะช่วงล่างครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยจริงๆโอ้โหตอนเข้าสลาลมหรือเลนเทสเนี่ยมาแบบสบายๆเลย ตึ๊บเลย ใช่ฮะ ก็ ตึ๊ ดี บ เนาะ ตึ๊บนี่เหมือนตึ๊บเรื่อง เข้าได้แต่ว่าผมไม่ชอบอย่างเดียวเรื่องการปิดไม่แน่ใจว่ารถคันอื่นเป็นแบบผมหรือเปล่าของผมนี่ต้องเปิดวิทยุแล้วเข้าโหมดเมนูแล้วเลื่อนเข้าไปเซตติ้ง มันยุ่งยากใช่ไหม ใช่สมมติถ้าเราอยากจะปิดไอ้พวกโหมดต่างๆเนี่ยเราต้องเปิดวิทยุด้วยสำคัญเลยเปิดวิทยุก่อนเมนู มันเลย เลื่อนเข้าไปกดแล้วถึงจะปิดได้ เดี๋ยว เจอมาแล้วเรื่องพวกนี้ จำได้ไหมฮะตอนที่เราไปโบนันซ่า อย่าไปพูดถึง หาอะไรได้ อย่าพูดถึง อันนี้ไปพูดถึงครับนี่ผมตอบรอวันนี้โลเลย จบไปแล้วเอาเป็นว่าอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไป ครับผม แล้วก็เดี๋ยวของใหม่เราค่อยมาว่ากันเรื่องเก่าๆผมไม่รู้ผมไม่จำอยู่แล้วอะไรช่างหัวมันเอามาเป็นประสบการณ์ดีกว่า ครับผม สำหรับการที่เราจะทำอะไรให้มันดีในวันนี้และวันข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของปีใหม่ที่เรากำลังจะเจอกันเนี่ยนะครับขอให้แฟนๆเนี่ยคอยติดตามพวกเราให้ดีแล้วกันเนาะ ครับผม จะมีรถใหม่ๆเนี่ยมาอัปเดตมาทดสอบมารีวิวกันนะครับให้ความรู้ให้ข้อมูลกับแฟนๆของเราทั้งหมดเลยเนาะ ก็จะบอกนะว่าเราอยากจะให้ความรู้เฉยๆนะฮะไม่ได้ชี้นำหรอกว่าอุ๊ยคุณต้องซื้ออันนี้ดีแน่นอนบางคนอาจจะมีความชอบส่วนตัวมีสิ่งที่อยากได้อยู่แล้ว แล้วรอต้องให้แฟนๆของเราเนี่ยรอนะครับถ้าคุณจะซื้อรถเนี่ย Max TV อาจจะขายรถในอนาคตก็เป็นไปได้ เวลานั้นเลยนะก็ เอาแต่สิ่งที่เราบอกแน่ๆเลยคือเราบอกเรื่องของความรู้สึกจริงนะครับว่าอันไหนที่เราชอบเราก็บอกไปแฟนเนี่ย รู้สึกไงเราก็บอกอย่างนั้นเราไม่ได้มีการมาแบบเชิญชวนหรืออะไรยังไงอย่างที่พี่วัวบอกครับสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะฟังพวกเราเสร็จตัวคุณเองครับไปลองแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองเลย ครับผมปีหน้า 2017รับรองว่า Max TV ก็ยังมันเหมือนเดิมนะฮะ แล้วมันกว่าเดิม มันกว่าเดิม เพราะปีหน้าผมได้ถามมาแล้ว ครับ ว่าจะมีพวกรถบรรดาพวกค่ายรถสปอร์ตนะครับ รอแล้วกันเนาะ ครับผม ติดตามรอกัน ก็ค่ายสปอร์ตก็อยู่ของเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรา เราก็คงจะร่ำลาแฟนๆของเราแล้วก็พร้อมใจกันนะครับส่งความสุขให้กับแฟนๆ Max TV ทุกคนเลยนะครับ ครับผม เนาะ อีกอย่างก็ต้องขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเราที่โอ้โหสนับสนุนมาตลอด
นะฮะตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะ สถานที่ก่อนวันนี้ อ่ะ วันนี้เราดูแปลกใหม่นะ สตูดิโออินพาร์ค สุขุมวิท66 อ๋อ เป็นห้องซ้อมดนตรี อืม หลักๆเลยนะเป็นห้องซ้อมดนตรีที่เรียกว่าตอนนี้น่าจะเป็นระบบที่ที่สุดมั้ยดีถ้าตัวผมเองนะที่เคยไปซ้อมมาดีที่สุดในเมือง ดี ไทย ดี แล้ว ดีที่ผมแฮปเข้ามา แฮป เอามาเข้าฉาก เอามา ยืมของเข้ามา ครับผม ขอบคุณสถานที่ของเราในวันนี้มากๆแล้วก็ขอบคุณครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับกับ PTT Blue Innovation น้ำมันเป็ดพรีเมียมจากปตทครับ V Quick Racing Team ด้วยครับและอย่าลืมนะติดตามพวกเราเจอกันได้ผ่านทาง Facebook เลย ครับ อัปเดตตลอดเวลานะฮะ ครับ ผ่านทาง www.facebook.com/maxtvthailand ครับ อยากดูย้อนหลังกันไป ครับ คลิปหรือว่าการเทสรถต่าง ครับ ๆคันไหนที่น่าสนใจอยากจะเรียนรู้ อ่ะ เจอกันได้ www.youtube.com/maxtvthailand เช่นกันครับ ครับผมอ่ะ ก็คงได้เวลาร่ำลากันจริงๆสักทีนะครับ ครับผม สุดท้ายเนี่ยก็คงจะบอกให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขแล้วก็จงมีสติกับสิ่งที่ทำอยู่นะครับในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ทุกๆวันทุกๆครั้งที่ทำอะไรก็ตามครับมีสติคิดดีพูดดีทำดีคุณจะมีความสุขครับ นี่ อ่ะ ไปยัง ไปครับ ครับผมเลยยังไงปีหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกับปี 2017 กับพวกเรา Max TV นั่นเองวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ เองก่อนที่ปีใหม่ Happy birthday to you ไม่ใช่ ขอขอบคุณ PTT Blue Innovation สำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงในการทดสอบและถ่ายทำครับThat's right.